สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Oris Pointer Date แล้วก็นาฬิกา Omega Constellation นะครับซึ่งเป็นไซส์ Lady ที่มีขอบฝังเพชรนะครับทั้ง2เรือนนั้นมาใช้บริการกับทาง Modify Watch ซึ่งเป็นบริการขัดลบรอยศัลยกรรมความงามนาฬิกานะครับสำหรับนาฬิกาทั้ง2เรือนนี้นั้นเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับจะเป็นการขัดลบรอยตัวเรือนและสายนะครับทั้ง2เรือนเลยนะครับแบบรับตอนเช้าแล้วช่วงเย็นก็จะมารับกลับบ้านภายในวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาในการขัดตัวเรือนค่อนข้างจะมีจำกัดนะครับถ้าจะให้งาน 100% นั้นต้องทิ้งนาฬิกาไว้ประมาณ 3-4 วันนะครับจะได้งานขัดแบบ 100% นะครับถ้างานขัดแบบรอรับกลับจะได้งานขัดอยู่ที่ประมาณ 70-80% นะครับถ้าหากมีรอยลึกมากนะครับอาจจะขัดลบออกไม่หมดนะครับบางจุดต้องแจ้งเอาไว้ก่อนนะครับว่างานขัด 70% นั้นก็คือเก็บทั้งหมดที่มีรอยขนแมวนะครับจะเก็บให้ทั้งหมดนะครับแต่ถ้ามีรอยลึกมากนะครับอยากให้เรียบเนียนจนไม่เห็นรอยตำหนิที่มีรอยลึกนั้นแนะนำให้ยิงเลเซอร์เติมเนื้อก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีรอยลึกจนเกินไปนะครับก็ไม่สามารถเก็บงานได้ทั้งหมดแต่จะเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะเก็บงานให้ท่านได้นะครับมาดูนาฬิกาทั้ง2เรือนนะครับเมื่อขัดลบรอยทั้งตัวเรือนและสายนะครับทั้ง2เรือนเลยนะฮะก็จะเก็บได้งานประมาณนี้นะครับในส่วนของนาฬิกา Oris นั้นจะเป็นงานเงาสลับด้านและตัวเรือนเป็น2กษัตริย์นะครับบางจุดเราก็ต้องติดฟิล์มกันขัดเอาไว้นะฮะเพื่อจะแยกชิ้นส่วนสำหรับส่วนที่เป็นเงาแล้วก็ส่วนที่เป็นด้านนะครับส่วนขอบเบเซลนั้นขัดไม่ได้นะครับส่วนข้อทองนั้นก็ได้แค่แตะเบาๆนะครับถ้าไปลงลึกมากจะกินเนื้อนะครับทำให้ทองที่ชุบไว้ลอกหลุดได้นะครับก็จะเก็บงานเฉพาะรอยขนแมวในพื้นผิวภายนอกเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของนาฬิกานะครับทั้งข้างฝั่งเม็ดมะยมแล้วก็ฝั่งที่ไม่มีเม็ดมะยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบานพับนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนหอดูดาวไซเลดี้นะครับก็จะเก็บงานได้ประมาณนี้นะครับบางจุดที่เป็นสายนะครับที่เห็นสังเกตที่เป็นรอยนั่นคือเกิดจากรอยขนแมวที่ค่อนข้างจะลึกนะครับใบขัดนั้นเข้าไม่ถึงนะฮะแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจจะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นการล้างเครื่องโอเวอร์ฮอล์หรือการศัลยกรรมความงามนาฬิกานะครับขัดลบรอยยิงเลเซอร์เติมเนื้อนะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับหรือสามารถเดินทางมาถึงที่ร้านเพื่อนำนาฬิกานะครับมาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองพิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม 3ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆรวมถึงสาระดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาที่เรานำมาเซอร์วิสให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ